จากที่เขาเก็บใบกะเพรามาแล้วก็เอามาล้างน้ำให้มันสะอาดแล้วก็มาเด็ดให้มันเรียบร้อยนะเจ้าวิธีการเด็ดก็คือเลือกเอาหยอดอ่อนๆหรือว่าเขารีดเฉพาะใบมันเจ้าถ้าเอาก้านมันมาตัวยมันจะแข็งเนาะเวลากินเข้าไปแล้วมันจะบ่ล้ำเนี่ยเจ้าได้เกือบเต็มถ้วยเลยซึ่งเป็นต้นกะเพราที่ออกขึ้นเองตามธรรมชาติเลยแล้วบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเนาะหลังจากนั้นเขาก็เอาเนื้อวัวมาซับให้ละเอียดเจ้าพอซับเนื้อวัวเสร็จเขาก็มาย่าไข่ดาวเจ้าแต่วันนี้ไข่ดาวเขาใจไข่ดาวน้ำมันก็เลยบ่ไข่งามต่อใดเดี๋ยวจะต้องไปศึกษาใน YouTube แผนสกรรมก่อนนะเจ้าว่าวิธีการย่าไข่ดาวน้ำให้งามๆจะย่าจะได้เจ้าหลังจากนั้นเขาก็ลงมาพัดในน้ำมันกับกระเทียมเจ้าวันนี้เขาใส่พริกน้อยเดียวเองนะเพราะว่าย่าให้ขนแก่เจ้าแล้วกับปรุงรสด้วยน้ำมันหอยใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาตามใจชอบเลยเจ้าตอนแรกว่าจะพัดแบบบ่ใส่พริกมันก็หน้าตาชืดๆจะได้กับโบหูเลยหันไปเอาพริก